ดี๋ยวก่อนแม่เดี๋ยวก่อนเอาเหอะนะพี่สายฟ้าเราว่ายน้ำไงเสร็จปั๊บนะเร็วให้เราว่ายน้ำเร็วอายุไม่กางเกงหลวมจังอะลูกไหนว่ายน้ำยังไงพี่พายุว่ายน้ำยังไงว่ายน้ำแข่งกันเลยว่ายน้ำยังไงครับ2 3ว่ายน้ำเลยว่ายน้ำเสร็จปั๊บมาก่อนเสร็จปั๊บเราไปเท่น้อยมาเร็วเท่น้อยเท่น้อย1